the fucking house down. เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น 3v3 นะครับกับเพื่อนเราเองนะเดี๋ยวดูกันว่ามีใครเข้ามากันบ้างนะเราจะได้เชิญมีฟอร์ดด้วยแต่อยู่ในเกมนะจังหวะนี้นีเบียนี่แหละครับผมคนนี้ละโหดจริงนะเวล21มาดูกันนะว่าทาร่าจะทำอะไรได้บ้างนะ33นะครับผมแหลกไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ปรับอะไรเลยต้องศุกร์อาทิตย์โอเคนะรอสักครู่หนึ่งโอเคเชิญใครมาก่อนก็เชิญเลยนะคนนี้ด้วยนะฟุกคอจุดอะไรเนี่ยโอเคครับอันนี้เพื่อนผมเองนะเดี๋ยวเชิญเขามาเล่นก่อนเลยนะโอเคครับแล้วเริ่มการจับคู่เลยนะกดพร้อมนะวันนี้เราจะมาเล่นสายแทงนะทาร่านะครับดูกันซิว่าทาร่าจะโหดยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยเบียร์แพ้ไม่เป็นนะเดี๋ยวเรามารอรับชมกันเลยเดี๋ยวทาร่าขอเป็นทาร่านะสายนี้แหละผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะถ้ากากไปก็ขออภัยด้วยนะอย่าว่ากันเลยนะโอเคนะจะเล่นเป็นทาร่ากันละกันเป็นอันนี้แหละเอาไว้รัดเขานะ ไม่มีอะไรมากครับแค่รัดเขาอะไรมาเลนกงเลยอันนี้อีกอะเล่นตัวเดิมอะไรมาเลนกงเลนกลางมั่วปะเนี่ยโคตรมั่วเลยมาเลนกงเลนกลางมีอยู่เลนเดียวไม่ใช่ไงก็ช่วยเพื่อนไปงั้นนะเริ่มแล้วโอ้โหกะจะส่งข้อความอะไรสักหน่อยนะมอโต้ก็มาเจอศึกใหญ่ครับจังหวะนี้ดูซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะมอทอสนี่โอ้โหเห็นแล้วปวดขี้นะ เห็นแล้วปวดขี้เลยนะโอเครอสักครู่หนึ่งนะเรามันเข้าเกมก่อนเราก็มาอยู่กันในเกมนะเดี๋ยวออกโจมตีแล้วก็ออกท่าที่2กันก่อนเลยนะก็มีแหลกมั่งนะเป็นตามธรรมดานะรวมกลุ่มมาเร็วดูแหลก FPS 27นี่ก็แหลกเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่แหลกโอเคนะนี่ลุมเลยนี่ลุมเลยระเบิดพลังก่อนเลยนะเราจะได้เปรียบนะโอเคอุ้ยไม่ไหวโอเคนะไม่ไหวแล้วก็ต้องถอยสิครับบวกหาแปะเหรอนี่ไม่ไหวก็ต้องถอยซิรออะไรเรากลัวอะไรกลัวตายสิครับผมรออะไรวิ่งหนีเดี๋ยวออกนี้ไปก่อนเลยนะกำลังเก็บเลือดเขาไปก่อนเลยไอ้นี่ก็มาช้าจังเลยนะโอเคแต่เราจะต้องฆ่านะครับโอ้ยอีกโอเคเวอร์นะจังหวะนี้เวอร์อยู่ในนี้แน่ชัวร์เลยนะโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกทักมาทำไมวะเนี่ยโอ้จะฆ่าได้เลยเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะโอเคนะมาละโอเคนะจริงละใครมาลาสวะไปหน้าเลยแต่มันแย่งเดี๋ยวโดนอยากตายจัดให้อยากตายเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยววะต้องโชว์สเต็ปโหดนะจังหวะนี้โชว์สเต็ปโหดจังหวะนี้หนีรู้สู้ไม่ไหวก็หนีครับผมจังหวะนี้รู้ว่าสู้ไม่ไหวเราหนีนะเดี๋ยวรอเพื่อนบวกเราบวกตามนะ
เราเป็นสายถึกนะอึกถึกทนนะนี่ตีมันเลยนี่เป็นไงอู้เราอันติสักครู่หนึ่งนี่อันติมาแล้วนะอุ้ยไม่ไหวเหรอบวกเลยเนี่ยโอเคนะโอเคครับต่อเลยนะมาแล้วจังหวะนี้นะทะเลาะเป็นยังไงเอาครับมีเลือดเก็บสองข้างเลยนะฮะเดี๋ยวเล่นโมโต้ก่อนเลยโอเคอันนี้เก็บไว้ก่อนนะเอาไว้หนีนะจังหวะนี้ซ้ำกันเลยนะฟัมคีโอเคจังหวะนี้เราไม่ไหวแน่นอนนะเดี๋ยวหลบป่าไม่ไหวนะเดี๋ยวเราออกจากป่าก่อนเลยโอเคนะโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้การแล้วนะทุบดิครับผมทุบเลือดน้อยไม่ไหวนะไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวเพื่อมันเก็บเลือดได้นะอันติมาทีหนีตายเลยนะอันติมาทีหนีตายนะโอเคออกอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคได้เลยนะนี่ไงอันติมาแล้วนะกลัวอะไรผมกลัวอะไรโมโทสโมโตตายไปแล้วนะผมโอเคมันเอาเราตายครับผมเราตายเราไม่ไหวนะเราไม่ไหวแล้วกดสกิลผิดโอเคนะฮะโอเคนะเพื่อนเราตายนะอย่างนี้ต้องไปช่วยสักหน่อยแล้วนะไม่ช่วยไม่ได้แล้วนะโอเคยังตีบวกครับผมตีบวกอย่างเดียวนะจังหวะนี้ตีบวกนะโอเคนะไม่ไหวหนีครับผมไม่ไหวหนีนะอุ้ยเกือบโดนอันติของย้อนนะเดี๋ยวออกพลังฟื้นฟูก่อนเลยนะไม่ไหวมอทอสไม่ไหวนะตอนนี้อาจจะแพ้ก็เป็นได้นะเพื่อนร่วมทีมเราไม่สนับสนุนนะแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะว่าเขาไม่ได้ต้องดูเราด้วยนะแล้วก็ไม่โหดเท่าไหร่นะว่าเขาโอเคตามที่ไปเรื่อยๆนะแล้วฝั่งนั้นจะมานะครับผมโอเคนี่อยู่ตรงนี้แน่เลยตีนี้ผมไม่มีอ้าวมอทอสถูกสนานนะโอเคแต่การตีป้อมก่อนเลยนะจังหวะนี้ครับดันป้อมโอเคป้อมแตกนะนี่จังหวะนี้ป้อมแตกครับผมป้อมแตกทำไงละป้อมแตกก็ตีครับผมโอเคตีไปเถอะมาไล่กันเวลมาโทษมาโอ้โหไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับเอาครับมาที่ตัวแรกครับฆ่าได้แล้วนะเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะอีกมาแล้วเดี๋ยวเราตีบวกเลยโอ้โหตายฝั่งเราตายหมดแน่ครับตายหมดจะมีเล่นโมโทษเลยนะเอาเลยไหมจังหวะนี้นะไม่ได้นะครับผมซาไปนิดหนึ่งนะแล้วไงใครแคร์ครับก็บวกต่อสิครับผมรออะไรนะออกของกลัวอะไรเราเลือดเยอะนะห้าวหน้าไงนี่ครับโอเคของออกมาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงรอสักครู่นะเดี๋ยวออกนี้ต่อไปออกนี้นะเราสายถึกไงช่วยทีมได้สายถึกโอเคครับเล่นมันเลยไหมไอ้เนี่ยย้อนเนี่ยเอาเลยไหมย้อนไม่ไหวนะจังหวะนี้ย้อนไม่ไหวย้อนเอาเลยเอาเป็นไงโอเคตายนะครับผมโถ่อะไรเนี่ยโอเคมาต่อนะครับผมไวโอเลตบุกนะจังหวะนี้นะตัวเรากระจายเราเป็นไงโอ้โหวิ่งกลับมานะยังไม่คิดหน้าเลยนะโอเคไวโอเลตระบุนะแล้วก็เพิ่มเลือดก่อนเลยนะเวลาใช้สกิลมั่วอีกโอ้ยอะไรวะเนี่ยรวนหมดแล้วครับจังหวะนี้ครับรวนหมดแล้วนึกว่าจะแพ้ไงอะไรวะจะแพ้แล้วนะผมว่าแพ้แน่แพ้ไม่กลัวเราคิว3แล้วนะครับโอ้ยโอเลตตายอย่างเดียวเลยนี่หว่ามาแล้วโอเลตมันตายอย่างเดียวเลยบุกอย่างนี้บุกตุ้งตามมาทำอาจารย์ตายนะครับตายชัวร์นะจังหวะนี้มันดันป้อมกันแล้วโอเคนะไม่รอดนะจังหวะนี้เอาละจังหวะนี้ไม่รอดแน่นะครับผมตายแล้วเฮือ
สะเทือนใจนะเพื่อยอนได้ MVP นะถ้าฝั่งเราไม่มีแพนถ้าฝั่งเราไม่มีแชมป์ก็คงจะเบี้ยงแล้วนะคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามในช่องอาคิโนเทียนแชนแนลกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ